โบรักบ้านฉัดบริรักษ์โผล่รูปคู่หนุ่มคนใหม่แพลวานิชาพัฒนนาทีรู้แบกหนี้200ล้านเกือบตัดแม่ที่ให้กำเนิด ก่อนหน้านี้แพรวานิชาพัฒเราประสบการณ์ในรายการดังมีปัญหาที่บ้านเนื่องจากเกือบล้มละลายและผิดใจกับแม่ถึงขั้นตัดแม่บุตรเจ้าตัวเผยเหตุการณ์ตอนอายุ22เมื่อ4ปีที่แล้วที่บ้านพอครอบครัวเป็นกงสีวันหนึ่งเราเพิ่งรู้ว่าภาระเยอะมากจนเราไม่สามารถชําระได้แล้วจนแม่มาพูดว่าที่บ้านเราลําบากนะเรามีภาระนะตอนนั้นเราทํางานในวงการแล้วเรามันหน้าเลยภาระเท่าไร่เดี๋ยวหนูทํางานใช้ให้เลย แม่บอก200ล้านหนูทำท่าสุดเลยบอกหนูไม่ไหวถ้าเราไม่จ่ายเราโดนฟองลุมละลายเขาบอกให้หนูเตรียมขึ้นเป็นผู้นำครอบครัวอยู่ในอาการอึ้องหนูบอกป้ากับม้าไม่เป็นไรป้ามาเลี้ยงหนูมา20กิกว่าปีป้ามาทำดีแล้วจากนี้หนูจะเลี้ยงป้ามาเองป้าเดินมาขอโทษบุตรป้ารู้สึกผิดเขาขอโทษที่ไม่มีมรดกให้เลยอายุ22ต้องเป็นหัวหน้าครอบครัวจะไหวรอตอนนั้นเราก็ไม่ได้งานเยอะแต่ก ต้องทําจากนั้นกลับไปคุยกับแม่ความสัมพันธ์ก็ดีขึ้นจนตอนนี้คุยได้ทุกเรื่องแล้วไม่น,นอดทนพยายามทําความเข้าใจาเพราะว่ามันคือสิ่งที่เกิดขึ้นพยายามเรียนรู้แล้วอยู่กับมันพยายามหาทางออกตอนนี้ไม่มีภาระแล้วเคลียรทุกยากเรียบร้อยแล้วโล่งแล้วทุกวันนี้ทํางานหาตังค์เลี้ยงคุณแม่เลี้ยงตัวเองและทําทั้งบ้านภูมิใจมากค่ะหนูรู้สึกว่าชีวิตเราต้องขนาดนี้เลยหรอในวัยขนาดนั้นมองย้อนกลับไปตอนนั้น เพื่อนเราไปเที่ยวเล่นแต่เราทํางานช่วยที่บ้านเพราะเราเป็นเสาหลักคนเดียวแต่มันก็เป็นความโชคดีเหมือนกันที่เราทํางานตรงนี้โชคดีที่เราหาตังได้ไม่นานมานี้เป็นประเด็นจับตามองอีกครั้งเธอที่คบหาดูใจกับน้องธนาชัดบริรักษ์น้องชายของบอยประกรณ์ชัดบริรักษ์ที่ช่วงหลังมานี้ไม่มีโมเมนต์สวีทเหมือนที่ผ่านมาแถมทังคู่ยังโพ์อะไรที่ดูเศร้าใครรักมีปัญหาอีกแพรว่าได้โพสไอจีพร้อมระบุแคปชั่นว่าเราจบ ความสัมพันธ์กันแล้วค่ะจบความสัมพันธ์กันแล้วค่ะตั้งแต่19มีนาคมค่ะเราเข้ากันไม่ได้ค่ะหมายถึงว่าเราพยายามปรับกันแล้วมาหลายรอบแล้วมันถึงจุดที่รู้สึกว่าไม่มีทางไปต่อแล้วเรารู้สึกว่าเป็นครั้งที่ยากที่สุดตั้งแต่มีความสัมพันธ์มาคือมันยากตรงที่ว่าเรารู้สึกว่าการจะจบความสัมพันธ์กับใครสักคนโดยที่เรายังรู้สึกรักเขามากๆมันยากเหมือนกันถ้ามันไม่ได้รอบนี้คือมันไม่ได้แล้วเพราะเราปรับกันมาเยอะมาก แล้วที่ผ่านมารู้สึกว่ามันเป็นช่วงเวลาที่ดีถ้าตอนนี้ย้อนเวลากลับไปได้ก็ไม่เสียใจที่ได้คบเขายืนยันไม่มีมือที่สามหรือคนอื่นมาเกี่ยวข้องสองปีที่คบกันมาไม่เสียดายเวลาดีใจด้วยซ้ำที่ได้คบกัน